พ่อข้าทำการค้านั่งเรือออกทะเลบ่อยๆมีครั้งหนึ่งเจอภัยทางทะเลไม่ได้กลับมาอีกเลยวันนี้ครบรอบวันตายของท่านพ่อบ้านเกิดข้ามีคำกล่าวคำหนึ่งผู้ที่ตายในทะเลถ้าเห็นเรือล่องลอยอยู่ก็อยากขึ้นไปดูบนเรือว่าใช่ครอบครัวที่มารับหรือไม่พ่อของเจ้าไม่ผิดหวังหรอกบนโลกนี้จะมีพ่อคนไหนที่ผิดหวังในตัวลูกสาวได้ยังไงหืมเช็ดน้ำตาบนหน้าซะขอโทษด้วยวันนี้ทำให้เจ้าบาดเจ็บไม่เป็นไรไม่ร้ายแรงหรอกไม่เป็นไรได้ยังไงเพราะข้าผิดเองแท้ๆเลยข้าวรยุทธ์สูงส่งเจ้าอย่าอวดเก่งสิเดี๋ยวข้าบอกโรงหมอให้จัดกระดูกเจ้าแล้วค่อยดื่มยาคลายเส้นเอ็นสัก2-3 วันบ่าของเจ้าก็จะไม่เป็นอะไรแล้วขอบคุณคุณชายท่านประมุขเรียกข้าว่าคุณชายอุ๋ยดีกว่านะคำว่าประมุขเนี่ยข้าไม่ค่อยชินเลยไม่ชอบเหรอข้าบอกว่าไม่ชินน่ะแต่ว่าก็ไม่ชอบจริงๆนะแม่นางอุ๋นนี่ก็เย็นแล้วข้าต้องส่งเจ้ากลับขอโทษข้าจำเป็นจะต้องส่งเจ้ากลับแล้วแต่ว่าตอนนี้ท่านเป็นประมุขถ้าปรากฏตัวพร้อมข้าตามลำพังเกรงจะทำให้คุณชายถูกนินทานี่เจ้าไม่อยากปรากฏตัวพร้อมข้าเลยเจ้าไม่ต้องกังวลข้าไม่กลัวคำนินทาอีกอย่างนะข้าต้องไปเรือนรับรองทำไมคุณชายต้องไปเรือนรับรองคุณชายมองข้าเช่นนี้เมื่อครู่ข้าพูดอะไรผิดใช่หรือไม่ก็ไม่ได้พูดผิดแต่ว่าหน้าของแม่นางอุ๋นหน้าของข้าทำไมเหรอได้ยินเมื่อคืนเจ้าถูกพิษหน้าขึ้นผื่นแดงแต่วันนี้เห็นเจ้าใบหน้าเหมือนไม่เป็นอะไรหายดีแล้วเหรอถูกพิษเหรอไม่ใช่แน่เจ้าไม่ได้ถูกพิษเหรอเมื่อคืนหน้าข้าแค่ขึ้นผื่นแดงได้ยินว่าตระกูลแม่นางสร้างกวนเป็นหมอเก่งกาจจึงไปขอยาขี้ผึ้งล้างพิษจากนางพอใช้น้ำละลายในชามเล็กดื่มลงไปก็ได้ผลดีนอนคืนหนึ่งก็หายดีแล้วก่อนเจ้าเป็นผื่นแดงกินอะไรไปบ้างไม่ได้กินอะไรเลยแค่ไปนั่งกับแม่นางสร้างกวนสักพักพวกเรายังดื่มชาด้วยกันเมื่อวานแม่นางเจียงพอดื่มชาเสร็จก็รู้สึกไม่สบายไปที่โรงหมอหลังจากหมอตรวจแล้วถึงพบว่าถูกพิษจริงๆชาเนี่ยของแม่นางเจียงเหรอแม่นางอุ๋นชานี่เป็นของแม่นางเจียงเหรอเป็นใบชาจากบ้านเกิดของแม่นางสร้างกวนข้ากับแม่นางเจียงรู้สึกว่าดื่มชากลางดึกจะนอนไม่หลับ
แต่แม่นางสร้างกวนดึงดันจะชงให้ดื่ม เอาชาออกมา ข้ารู้สึกว่า ทุกคนอยู่กันครบใช่ไหม นอกจากอินเหวยซานกับสร้างกวนเฉียนแม่นางคนอื่นมาครบแล้วทำไมเหรอ ให้ปิดเรือนรับรอง ก่อนท่านประมุขมาถึง ห้ามใครเข้าออก ขอรับ ท่านประมุขมาเหรอ ใช่ ท่านประมุขมาจะไม่ผิดกฎเหรอ คำพูดท่านประมุขคือกฎ แต่นี่จะ ป้าฟู่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของข้าอย่างนั้นเหรอ โอ้เปล่าเจ้าค่ะ แต่ว่านายน้อยของข้าจะ คือ อินแม่นางอินเหวยซาน เหตุใดเจ้าถึงได้อยู่กับท่านประมุข ข้ามีภารกิจลับ ให้แม่นางอินเหวยซานช่วยทำให้ข้า ตามมา ค้นหาเรือนรับรองให้ทั่วทุกห้อง ขอรับ ลอยไปเรียบร้อยแล้ว ใกล้ได้ดูละครฉากเด็ดแล้ว เรียนประมุขใบชาพวกนี้คนได้จากห้องคุณหนูสร้างกวนเฉียนผงพวกนั้นคนได้จากห้องคุณหนูส่ง ใส่ไว้ในขวดยา นี่คือนี่คือ ถ้าข้าเป็นท่าน ข้าจะไปล้างเล็บนี้ให้สะอาด หยุดนะ ก่อนล้างให้สะอาด ขูดที่เหลือออกมาก่อน เจ้าไม่อยากให้มีหลักฐานไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่เจอหลักฐาน คนในตระกูลกงก็จะสืบต่อไป ไม่จบไม่สิ้น ถึงเวลาทำให้เรื่องนี้จบได้แล้ว จะให้จบอย่างไร หาเจ้าของที่เหมาะสมให้ของนี่ เอาให้ข้า ข้ารู้ว่าควรจะเอาไปวางที่ใคร ใครเหรอ คุณหนูสี่ตระกูลส่ง คุณหนู นี่ท่านเป็นโรคหอบนะ หากมีอาการหอบ งั้นก็จะไม่เหมาะสม ที่จะอยู่ในหุบเขาเป็นเวลานาน อาการของท่านอาจจะหนักขึ้น ไม่ใช่เจ้าค่ะ เมื่อคืนโดนลม ก็เลยไออยู่บ้าง ข้าเขียนไว้ก่อน วันหลังข้าค่อยไปตรวจคุณหนูอีกครั้ง แป้งมีพิษ ไม่จริงแน่ นี่เป็นยาแก้หอบที่มาจากบ้านเกิดข้า ไม่ใช่พิษนะ ผู้เข้าตระกูลกงจะถูกค้นตัวอย่างละเอียด ไม่อนุญาตให้นำยาเข้ามา ท่านซ่อนยาขวดนี้ไว้ที่ไหนถึงเอาเข้ามาได้ ข้าใส่ไว้ไว้ที่ เจ้ามันไม่ได้เรื่องเลย แม่นางบอกเป็นยา ใช้ให้ดูต่อหน้าข้าได้ไหม ได้สิ ได้อยู่แล้วสีนี้สีนี้ไม่ถูกนะ ทำไม
ดื่มไม่ได้เลย จริงด้วย หมายความว่าไง เสียดายใบหน้าที่งดงาม แต่จิตใจกลับโหดเหี้ยมนัก พาตัวไป ส่งนางไปจากหุบเขา ส่งกลับตระกูลส่ง ขอรับ ไม่ใช่ค่ะนี่เข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่ค่ะ ตรวจผงสีชมพูแล้ว ถึงเวลาตรวจสอบใบชาพวกนี้ เดิมข้าคิดว่าจะให้แม่นางสร้างกวนดื่มมันด้วยตัวเอง แต่นางกลับไม่อยู่ที่นี่ น่าสนใจ ข้าจะลองเอง คืนนั้นแม่นางสร้างกวน ดื่มชาพร้อมข้า ตัวนางก็ดื่มด้วย ข้าเป็นพยานได้ ดังนั้น ข้าเชื่อว่าใบชาไม่มีปัญหา อีกอย่าง เป็นแม่นางสร้างกวนที่รักษาผื่นแดงบนหน้าของข้า ให้ข้าลองเถอะ ช้าก่อน ในเมื่อแม่นางอินเหวยซานพูดอย่างใจกว้าง ก็ไม่ต้องดื่มแล้ว ท่านประมุขนี่ไม่ค่อยดีนะ ท่านควรจะถือชามน้ำให้เสมอกัน ชาหนึ่งชามต่างหาก ไม่ใช่น้ำหนึ่งชาม ถึงแม้นางจะไม่ต้องดื่ม แต่ว่าข้าอยากสอบถามแม่นางสร้างกวน ทำไม เมื่อครู่แม่นางอินคงไม่ได้ตั้งใจฟัง ผู้เข้ามาในตระกูลกง ต้องค้นตัวอย่างละเอียด จะนำยาหรือว่าอาวุธ เข้ามาในหุบเขาไม่ได้ แม่นางอินบอกว่า เมื่อคืนนางกินยาขี้ผึ้งของแม่นางสร้างกวนผื่นแดงจริงทุเลา ดังนั้นข้าอยากจะถามแม่นางสร้างกวนว่า ยาขี้ผึ้งนั้น เอามาจากไหน เวลาเย็นแล้วนะ ข้าจะรออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน แม่นางสร้างกวน คงใกล้กลับมาแล้ว ไม่อย่างนั้น ถ้าฟ้ามืดลง ก็อาจกลับมาไม่ได้นะ อย่าขยับ เจ้าเป็นใคร สร้างกวนเชียน เจ้าสาวเหรอ เจ้าสาว เจ้าไม่ควรมาเลย ข้ารู้ รู้แล้วยังมา เจ้ามาที่นี่ทำอะไร ท่านหมอโจตรวจชีพจรให้ข้า บอกว่ามีกลิ่นเผ็ดร้อน ร่างกายค่อนข้างเย็น ความชื้นติดขัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุนี้ไหม ข้าจึงใช้ป้ายคำสั่งหยกขาว มาหาเขาที่นี่ เพราะอยากดูว่ามีตำรับยาอะไรไหม ที่จะรักษาอาการตัวเย็นของข้าได้ เจ้าอยากให้ท่านประมุขเลือกเจ้าใช่ไหม ก่อนนี้อยาก ตอนนี้ไม่แล้ว แล้วยังมาอีก ท่านหมอบอกว่าความชื้นติดขัด คลอดเด็กยาก เจ้าบอกว่าก่อนหน้านี้อยาก ตอนนี้ไม่อยาก หมายความว่ายังไง ท่านคงจะเป็นนายน้อยกงหยวนจืดใช่ไหม ท่านประมุขกงจูอีในสายตาข้า
ไม่คู่ควรเลย ผู้เหมาะสมเป็นประมุขที่สุด คือคุณชายรองกงสร้างเจีย เจ้ารู้จักข้าดีมากเลย แม่นางสร้างกวน แม่นางสร้างกวน ท่านประมุข แม่นางสร้างกวนไปไหนมาเหรอ ไปโรงหมอเจ้าค่ะ ฮะ เจ้าไม่สบายเหรอ ท่านหมอโจที่ตรวจชีพจรให้ข้าบอกข้ามีกลิ่นเผ็ดร้อน ความชื้นติดขัดข้าจึงใช้ป้ายคำสั่งหยกขาวข้าไปหาเขาเพราะจะขอตำรับยาไม่แน่ว่า อาจจะได้ป้ายคำสั่งทองมา ถูกท่านประมุขเลือก ได้เป็นเจ้าสาว แม่นางสร้างกวน สถานที่ในตระกูลกงสลับซับซ้อน เจ้าหาโรงหมอเจอได้ยังไง อีกอย่างนะ หลังท่านพ่อและพี่ใหญ่เสียไป ในสำนักมีการเฝ้ายามแน่นหนา เจ้ากลับเดินทางอย่างราบรื่น ทั้งไปทั้งกลับ ซับซ้อนจริงๆ ข้ามึนมากเลย โชคดีที่ข้าบังเอิญพบแม่นางที่ไปเอายาที่โรงหมอ ข้าตามนางไปถึงหาเจอ ตอนขากลับก็วุ่นวายไม่น้อย จนฟ้ามืดแล้วข้าน้อยไม่รู้กฎภายในของตระกูลกง ถ้าทำผิดไป ขอท่านประมุขลงโทษ ไม่ต้องลงโทษหรอก ไม่รู้ย่อมไม่ผิด ต่อไประวังหน่อยนะ กฎที่ไม่รู้ ถามป้าฟู่ได้ ผ่านด่านได้ง่ายขนาดนี้เลย ขอบคุณท่านประมุข แต่ว่าข้ามีเรื่องหนึ่ง อยากถามแม่นางสร้างกวน เชิญท่านถาม ถ้ารู้ข้าต้องบอกแน่ แม่นางเจียงกับแม่นางอุ๋นเมื่อคืนนี้ผื่นแดงขึ้นที่หน้า แม่นางเจียงถูกพิษจนสลบไป แม่นางอุ๋นบอกว่าพวกนางดื่มชาดอกไม้ที่เจ้านำมาจากบ้าน ข้าจึงอยากจะถามแม่นา ท่าง น ส ป ร้า ระ ง มุข กว อน ยากถามว่า ชาดอกไม้นี่ข้านำเข้าในสำนักได้ยังไง ชาอยู่ในสินเดิมที่นำติดตัวมา ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดถึงได้ส่งมาที่ห้องข้า ถ้าท่านประมุขไม่วางใจ ก็ไปถามผู้ตรวจสอบสินเดิมเจ้าสาวได้ อีกอย่างข้าก็ดื่มชาด้วย ใช่แล้ว จุดนี้แม่นางอุ๋นเป็นพยานให้เจ้าแล้ว ขอบคุณแม่นางอุ๋น แม่นางอุ๋นก็ต้องขอบคุณเจ้า แม่นางอุ๋นเพราะเหตุใดเหรอ แม่นางอุ๋นขอบคุณเจ้า เพราะนางดื่มยาขี้ผึ้งประจำตระกูลเจ้า ผื่นแดงจึงทุเลาอย่างรวดเร็ว แต่ว่า ใบชาเป็นสินเดิม แค่พิสูจน์ว่าไร้พิษภัย ย่อมนำเข้ามาในตระกูลกงได้ แต่มีของสองอย่างที่ไม่อนุญาตให้นำเข้ามาในตระกูลกง คือยากับอาวุธ ยาขี้ผึ้งเป็นยาที่ต้องถูกควบคุม แม่นางสร้างกวน เอาเข้ามาได้ยังไง แต่ติดตัว เอาติดตัวมาเจ้าค่ะ งั้นอีกเดี๋ยวให้แม่นางสร้างกวน เอายาขี้ผึ้งที่เหลือให้องครักษ์ให้พวกเขาเอากลับไปตรวจสอบที่โรงหมอ
ถ้าเป็นยาดีไร้พิษภัย ก็ไม่เป็นอะไร แค่หวังว่าอย่าได้ทำผิดอีก แต่ถ้าหากยานี้ผิดปกติ ข้าจะมาหาแม่นางสร้างกวนอีก ถึงเป็นยาดีไร้พิษภัยก็เป็นข้อห้ามใหญ่ของสำนักนี่เป็นเรื่องใหญ่ ข้าบอกว่าไม่เป็นอะไรไง โอ้ยพ่อคุณเอ๋ยขอบคุณท่านประมุขที่เมตตา มีธุระเหรอ วันนี้เจ้าไปที่โรงหมอจริงเหรอ ใช่ ไปหาท่านหมอจริงเหรอ ย่อมไม่ใช่ ร่างกายเย็นมีความชื้นเป็นเรื่องแต่ง ข้าก็เหมือนท่าน ตอนอยู่ในอู่เฟิงกินยามาหลายเดือน บำรุงร่างกายอย่างดี ข้าไปโรงหมอเพราะอยากเจอกงหยวนจือ คิดไม่ถึงว่ากลับบังเอิญได้เจอกงสร้างเจีย ที่แท้เป้าหมายเจ้าคือกงสร้างเจีย ท่านฉลาดมาก ในสิทธิตระกูลกง ผู้รับมือยากสุดก็คือคุณชายรองกง ทุกคนในสำนักล้วนรับมือยาก งั้นเหรอ ข้าเห็นที่กงจืออีมองท่าน จ้องเขม็งเลยนะ มั่นใจแล้วใช่ไหม ใช่ มั่นใจแล้ว เจ้าล่ะ ข้าก็มั่นใจ หลังได้พบกงสร้างเจียในวันนี้แล้ว ข้ายิ่งมั่นใจขึ้นอีก กงสร้างเจียเห็นป้ายหยกข้าถึงไม่พูดอะไรเลย แต่ข้ารู้ว่า เขาต้องอยากรู้ขึ้นมาแน่ ความอยากรู้ก็คือเหยื่อล่อชิ้นใหญ่ที่สุด เขาต้องไม่ปล่อยข้าแน่ ป้ายหยกมาจากไหน ใช่แล้ว ครั้งต่อไปถ้าเจ้าจะลงมือ บอกข้าล่วงหน้า หากเป็นอย่างวันนี้ ข้าไม่รู้จะดูแลเจ้าอย่างไร ดูแลข้า บอกกงจืออีว่าข้ามียาขี้ผึ้งให้เขามาตรวจค้นคือดูแลเหรอ จากสถานะของเราแล้ว เจ้าคิดว่า ในสายตาคนในสำนักกง พวกเราสนิทสนมกันกลมเกลียวกัน หรือเป็นศัตรูกันดี ให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเราอยากฆ่ากันให้สิ้นซากไปเลยจะดีกว่า ศัตรูของศัตรู ก็คือมิตร นี่ท่านเสี่ยงมากเลยนะ ตอนนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด ไม่ใช่เหรอ เป้าหมายข้าคือกงจือหวี่เป้าหมายเจ้าคือกงสร้างเจีย อยากได้ความไว้ใจจากพวกเขางั้นก่อนอื่น ยอมรับศัตรูของพวกเขา ยืนอยู่ข้างเดียวกัน กงสร้างเจียเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งประมุขที่มีอำนาจที่สุด อีกอย่างเขาสงสัยเรื่องตัวตนและสายเลือดของกงจือหวี่งั้นเขากับกงจือหวี่ต้องเป็นดั่งน้ำกับไฟ ถ้ากงจือหวี่เลือกข้าจริง กงสร้างเจียต้องเลือกเจ้าแน่ กงจืออีต้องไม่ทิ้งเบาะแสจากเจ้าสาวแน่ เขาต้องตรวจสอบข้าอย่างเข้มงวด ในทางกลับกัน กงสร้างเจียจะไม่ปล่อยท่านแน่ งั้นข้ากับเจ้า ก็ต้องเกลียดกันมาก ยิ่งสู้กันแรง พวกเขาก็จะยิ่งเชื่อใจเรา งั้นก็สู้กัน พี่สาว ช่วยไว้ไมตรีด้วย เรามีด้วยเหรอ
มีอะไร ไมตรี จะบอกว่าให้ข้าช่วยไว้ไมตรี เรามีด้วยเหรอ อินเวยซาน ถ้าสุดท้ายเราถูกเลือกไปพร้อมกัน งั้นทางข้างหน้า ก็ยากมากแล้ว หยุดนะ จินฝาน คุณหนูใหญ่ มานี่สิอ้าวฟ้ายังไม่สาง ไก่ยังไม่ขัน เจ้าจะไปไหน โรงหมอ มันอยู่ทางนั้น เจ้าจะไปไหน ข้าแค่เดินอ้อม ไม่อยากรบกวนคุณหนูใหญ่ ใช้ไม่ได้เลย เจ้าเป็นลูกผู้ชาย จะอุปสรรคนิดหน่อย โอ้ไม่ เจอความแปลกนิดหน่อย ก็ไม่กล้าฝ่าฟันอุปสรรค โอ้ยไม่ใช่ กล้าเจออุปสรรค รูปลักษณ์งดงามไม่เสียเปล่าจริง นี่เกี่ยวอะไรกับรูปลักษณ์ของข้าด้วย ๆ นี่ เฮ้ย หยุดนะเฮ้ยข้าก็จะไปสถานที่หนึ่ง ท่านจะไปไหน โรงหมอ ไปเฉาช่วย เป็นยังไงบ้าง ดูแล้วยา2 เม็ดนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่เม็ดที่เพิ่งเอาออกมาผิวราบเรียบเป็นมันวาว ส่วนไปเฉาช่วยที่อดีตประมุกน้อยกับอดีตประมุกกิน กลับมีผิวที่หยาบดูหมอง มันวาว หยาบ อะไรกันเนี่ย เพิ่มความร้อน นี่ยาที่อดีตประมุกน้อยกินเหรอ เอ้ยท่าน เพราะตามองไม่ชัด มือสัมผัสไม่แม่นยำ ก็ให้ยาพิษผ่านลำไส้ เก็บความจริงในหัวใจ กินยาพิษในพิษก็คือคนอยู่ คายออกมา เหนื เล อย คน เหมือนที่ข้ากินเลย รสชาติไม่เลว เฮ้ยรีบไปเด็นน้ำชามาให้ข้าเอ่อ จะไม่ถูกคนเจอจริงเหรอ ซื้อยาผิดไม่ใช่เรื่องเล็กนะ หุบปากเอาไว้ดีๆ เผาให้หมด ขอรับ เผาห่อยาด้วย ท่านกินอะไรอีกเนี่ย ดูภายนอกแยกได้ยาก ก็ทำได้แค่ทดลองฤทธิ์ยา ข้ามัวหาสมุนไพรพิษ แล้วก็กินเข้าไป ท่านมั่วซั่วเกินไปแล้ว ถ้าข้าไม่เป็นไร ก็พิสูจน์ได้ว่าไปเฉาช่วยของประมุกน้อยกับท่านประมุกไร้ปัญหา ถ้าข้าถูกพิษ เจ้าต้องจำไว้ ข้าตายเพื่อเจ้า ขายออกมา อืมโมโหจริงเหรอ ข้าโกหกเจ้า ข้าจะกินยาพิษได้ยังไง ยาพิษตระกูลกงไม่เก็บไว้ที่ห้องยาหรอก ที่โถงหน้าเป็นแค่ยาเม็ดที่เอาไว้ใช้งาน ไปเฉาช่วยไม่แค่ป้องกันพิษ ยังทำให้ยาที่ไว้ใช้งานเสียสรรพคุณ อ
นี่เจะห่วงข้าเหรอ ข้ากลัวว่าท่านจะตาย จะเป็นห่วงข้าจนจะตายเหรอ ข้าเข้าใจ ปากหวานจริง ถ้าท่านตายที่นี่ ข้าจะอธิบายกับท่านผู้เฒ่ากงหลิวซางยังไง ๆ ปากไม่ตรงกับใจ ร้องร้อยเสียง ยาเม็ดนี้ทำให้เส้นเสียงเปลี่ยน ทำให้เสียงแหลมลงเล็กลง ใช้ตอนที่บุรุษปลอมตัว สตรีต้องระมัดระวัง งั้นก็พิสูจน์ได้ว่า ไปเฉาช่วยของประมุขน้อยกับท่านประมุขถูกคนเปลี่ยนเป็นยาปลอมไร้สรรพคุณงั้นการเสียสละของข้าก็ยังมีประโยชน์นะ นี่ท่านได้กลิ่น กลิ่นหอ ที่ ม ฉุ จาก น กาม าก ย ไหม ข้า นี่หมายถึงอะไรอ่ะ หมายถึงให้หยุดไง เจ้าบอกว่าหยุด แล้วทำไมต้องทำท่านี้ ถ้าเจ้าทำท่านี้แล้วทำไมต้องพูดอีก เยอะแทงลมเดี๋ยวก็เอา รอข้าอยู่นี่นะ ได้ จะทำอะไรอยู่เนี่ย องครักษ์จิน ข้าเผาสมุนไพรหมดอายุอยู่ครับ สมุนไพรหมดอายุมีคนส่งออกไปทำลาย จะมาเผาทิ้งแบบนี้ในโรงหมอได้ยังไงกัน นี่ยาสมุนไพรนี่ คุณชายจินมีน้ำใจ เตรียมความประหลาดใจไว้ให้ข้า นี่เป็นของแทนใจของเรา นี่เป็นหลักฐานคดี จากในตำราแพทย์ เป็นดอกเสริญหลิงจริง ๆอะ แต่ทำไมบ่าวในโรงหมอถึงได้ทำลับๆล่อๆ เหมือนทำลายศพลบหลักฐาน ทำไมข้าไม่รู้ว่านอกจากอาวุธ ท่านยังรู้เรื่องยาด้วย ไม่ดอก พวกเราไม่รู้เรื่องยา ยาถอนพิษกับการปรุงยาพิษ จือกงรับผิดชอบทั้งหมด แต่กงหยวนจือไม่มีทางช่วยข้าแน่ ข้า ข้า ข้าเองก็ชอบเจ้า บอกกันงี้เลยเหรอ ข้ารู้จักผู้รู้เรื่องยาดี ท่านประมุขผู้อาวุโสทั้งสามเชิญขอรับ ฮะ คารวะผู้อาวุโส จืออีตามประเพณีบิดามารดาจากไป ไว้อาลัย3 ปี ห้ามแต่งงาน ห้ามดื่มสุราฉลอง ควรให้ผู้ที่มาคัดเลือกเป็นเจ้าสาวได้กลับไปบ้านเกิด แล้วขอขมา แต่เห็นแก่เพศภัยครั้งนี้ อูเฟิงก็รู้วิธีที่จะเข้ามาในตระกูลกงแล้ว พวกเราคิดว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้า ไม่เหมาะสมที่จะรับเจ้าสาวจากภายนอกหุบเขาแล้ว ดังนั้นทุกคนปรึกษากัน หวังว่าท่านประมุขจะเลือกคนที่ถูกใจจากเหล่าแม่นาง ที่เข้ามาในสำนักกงครั้งนี้ ให้อยู่ข้างกายเป็นบ่าวชั่วคราว แล้วค่อยหาวันมงคลแต่งงานอย่างเป็นทางการ ขอรับ สร้างจุ๋ยเจ้าก็ถึงวัยที่ต้องแต่งงาน มิตซูก็เลือกไปพร้อมกันเลย ก็ดี
การเลือกเจ้าสาว เดิมทีก็เพื่ออดีตประมุขน้อย หลายปีนี้ในสำนักมีงานมากมาย เดิมทีข้าไม่คิดแต่งงาน แต่เพศภัยวันนี้ทำให้ข้าต้องคิดใหม่อีกครั้ง สายเลือดตระกูลกงอ่อนแอลง อีกอย่างดูจากท่าทีในช่วงนี้อูเฟิงเริ่มวางแผนจัดวาง เพื่อโจมตีตระกูลกงแล้วนี่เป็นเรื่องดี เรื่องดีมาพร้อมกัน น้องจืออี เจ้าคิดเห็นยังไง พี่สร้างเจ๋ยอยากแต่งงานต้องเป็นเรื่องดีแน่นอน เพียงแต่ ท่านมีมาตรฐานสูง สายตาแหลมคม ไม่รู้ว่า ในเหล่าแม่นางที่เหลือจะฆ่าเลือก จะมีคนที่ท่านรับไว้แก้ขัดไหม น้องจืออี ไม่ว่าเรื่องอะไร ข้าไม่เคยทำอย่างขอไปที เก็บแม่นางสร้างกวนเอาไว้ให้ข้า ท่านประมุขท่านคงไม่ได้จะเลือกแม่นางสร้างโกนด้วยใช่ไหม เชิญแม่นางสร้างกวนเฉียนไปที่โถงประมุขขอรับ ท่านประมุขเลือกแม่นางสร้างกวน ถ้างั้นพวกเราจะทำอย่างไร เชิญแม่นางอินเหวยซานไปที่โถงประมุขด้วยขอรับ พาคนมาแล้วขอรับ เหล่าองครักษ์ออกไปก่อน ขอรับ องครักษ์จิน ท่านเข้าเขาหลังตระกูลกงไม่ได้ ข้ารู้ รบกวนท่านเอาสิ่งยืนยันมอบให้คุณชายเย่บอกว่ามีองครักษ์หยกเขียวรอเขาอยู่ที่นี่ เพราะท่านประมุขกับคุณชายจุ๋ยเลือกว่าที่เจ้าสาวของตัวเองไว้แล้ว เช่นนั้นแม่นางอินเหวยซานกับแม่นางสร้างกวนเฉียน ตั้งแต่นี้ให้เป็นสาวใช้ส่วนตัว อยู่ที่เจี๋ยกงกับหวีกงเถอะ ไม่ต้องรีบร้อนหรอก การเลือกเจ้าสาวถูกคนจากอูเฟิงหลอกใช้ จนมือสังหารลักลอบเข้าตระกูลกง จนท่านประมุขกับประมุขน้อยตาย ถึงจะหามือสังหารเจอ1 คน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนที่2 เป็นเพราะข้าคิดถึงเรื่องนี้ จึงเลือกแม่นางอินเหวยซาน ท่านประมุขหมายความว่าอย่างไง ตอนแรกข้าแกล้งอย่างเชิง คืนที่พาเหล่าเจ้าสาวออกจากคุกใต้ดิน แม่นางอินเหวยซานก็คิดที่จะหนีออกไป เมื่อวานข้าได้พบนาง นางคิดจะหนีออกไปอีกครั้ง คนที่คิดเต็มที่เพื่อที่จะไปจากที่นี่ ไม่มีทางเป็นสายจากอูเฟิงที่คิดจะลอบเข้าตระกูลกงแน่ เพียงแต่ไม่รู้ว่าพี่สร้างเจ๋ยเลือกเจ้าสาวยังไงบ้าง หรือแค่เพราะว่าแม่นางสร้างกวนหน้าตางดงาม
ถ้าไม่พูดข้าก็ไม่รู้ ที่แท้น้องจืออี สนใจรูปร่างหน้าตาของแม่นางสร้างกวน ผู้อาวุโสทั้งสาม ไม่ว่าข้ากับน้องจืออีจะมีเหตุผลอะไร เพื่อป้องกันความผิดพลาด ข้าหาจิตรกรมาวาดรูปให้แม่นางทั้งสอง จากนั้นก็รีบส่งไปบ้านเกิดของหวินเหวยซาน ตำบลหลี่ซี กับตระกูลสร้างกวนเมืองต้าฟู่ เพื่อให้พิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงกับเพื่อนบ้าน และคนในท้องที่ พอดี ตำบลหลี่ซีอยู่ใกล้เมืองต้าฟู่มาก ไปกลับเที่ยวเดียวก็พอ ผู้อาวุโสทุกท่านกับน้องจืออีข้าคิดว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ ระวังให้มากไว้ ก็คงไม่ถือว่ามากเกินไป แน่นอน แน่นอน ดังนั้น หลายวันนี้ต้องลำบากแม่นางทั้งสอง ให้อยู่ในเรือนรับรองชั่วคราวข้าจะเพิ่มองคารักษ์มาดูแลความปลอดภัยให้แม่นาง ถ้าไม่เกิดมีเรื่องไม่คาดคิด พวกเจ้าจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณคุณชายรองกง เมืองต้าฟู่อยู่ห่างจากที่นี่พอควร ดูท่าพวกเราต้องอยู่เรือนรับรองอีกสัก10 วันถึงครึ่งเดือน ตอนเข้ามาในภูเขาไม่ได้นำของใช้มาเลย ไม่รู้ว่าเราจะออกจากตระกูลกง เพื่อซื้อของใช้ในตำบลได้ ถ้า ไหม แม่นางทั้งสองต้องการข้าวของสิ่งใดแล้วก็ บอกบ่าวไพร่ให้ซื้อให้ได้ รับรองจะเตรียมพร้อมใน1 ชั่วยาม ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวเอง อีกอย่างข้าเตรียมคนกับม้าที่เร็วที่สุดนำพิราบสื่อสารไปด้วย ใน3 วัน ต้องรู้เรื่องแน่ ถึงจะหามือสังหารเจอ1 คน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนที่2 ใน3 วัน ต้องรู้เรื่องแน่ คุณหนูใหญ่จือซางกับน้องหยวนจือมาถึงแล้ว ข้าอยากขอให้ผู้อาวุโสทั้ง3อยู่ต่อ ข้ามีเรื่องสำคัญจะปรึกษาท่าน เหล่าผู้อาวุโสอายุมากแล้ว ให้กลับไปพักผ่อนเถอะ เรื่องสำคัญของท่านบอกข้าได้โดยตรง ถึงข้าอายุน้อยไร้ประสบการณ์ แต่ข้าเป็นประมุขขอให้คุณชายจุ๋ยให้เกียรติด้วย เรื่องที่จะปรึกษาก็คือเรื่องนี้พอดี เจ้าคงสังเกตแล้วว่า เจ้าเข้ามาจนถึงตอนนี้ข้าไม่เคยเรียกเจ้าว่าประมุขใช่ไหม อยากให้ข้าเรียกเจ้าว่าประมุขน้องจืออี มันไม่ง่ายนักหรอ แต่ไม่ยาก วันนี้ผู้อาวุโสอยู่ครบ เรื่องที่ข้าอยากพูดคือข้ากงสร้างเจี๋ยไม่ยอมรับ และคัดค้านที่กงจืออี เป็นประมุขตระกูลกงคนใหม่ คัดค้านประมุขก็ต้องมีเหตุผล กงจืออีมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขของผู้สืบทอด หรือว่า เจ้าจะละเมิดกฎและคำสอนของบรรพชนตระกูลกง กฎและคำสอนผู้ใดก็ละเมิดไม่ได้ แต่กงจืออีนเขามีคุณสมบัติจริงเหรอ ข้าคัดกฎและคำสอนมากกว่า 30 กว่าครั้ง ข้าจำได้แม่นมาก คัดตั้งหลายรอบ งั้นท่านท่องออกมาสิ
สืบทอดจะต้องผ่านพิธีสวมกวานมาแล้ว จุดนี้น้องกงหยวนจื่อจะไม่เหมาะสม ข้อ 2. ผู้สืบทอดต้องเป็นบุรุษ จุดนี้เขาไม่เหมาะสม ข้อ 3. ผู้สืบทอดตำแหน่งต้องเป็นทายาทตระกูลกงที่อยู่ในสำนัก จุดนี้ตอนที่เกิดเหตุกงสร้างเจียเจ้าอยู่นอกหุบเขาติดต่อไม่ได้ คุณชายเจียเจ้าไม่เหมาะสม ตัวท่านเองก็เคยนะ ต้องมีครบ4 คุณสมบัติ เจ้าฟังอยู่ไหม พิธีสวมกวานบุรุษอยู่ในตระกูลกงทั้งหมดแค่ 3 ข้อ จุดสำคัญของข้อที่ 3 ไม่ใช่อยู่ในหรือนอกตระกูลกง แต่เป็นทายาทตระกูลกง จะพูดอะไรพูดมาเลย พี่ชายข้าพูดว่า ถ้ากงจืออีไม่ใช่ทายาทตระกูลกง นั้นคุณสมบัตินี้ ก็ไร้สาระมาก กงหยวนจือ อย่าพูดเหลวไหลนะ จะเป็นตัวอะไรกัน คู่ควรจะมาพูดที่นี่เหรอข้าคิดว่าทุกคนในนี้รู้ว่ากงจืออีอยู่ในคันไม่ครบ10 เดือนคลอดก่อนกำหนด ก่อนหลันฮูหยินจะแต่งเข้าตระกูลกง หรือว่ามีคนรักที่ยากจะตัดใจอยู่คนหนึ่ง ดังนั้นกงจืออีคลอดก่อนกำหนดจริง ๆ หรือคลอดตามกำหนด ก็พูดได้ยาก กงหยวนจือ ประมุขทะเลาะกันในห้องโถงใหญ่สร้างเจียควบคุมน้องเจ้าให้ดี สร้างเจียจะบ้าหรือไง หยุดนะเหลวไหล ปกติพวกเจ้าทำตามใจไม่สนกฎก็ช่าง วันนี้เราผู้อาวุโสก็อยู่ พวกเจ้ายังกล้าทะเลาะกันอีก กงหยวนจือยังไม่เป็นผู้ใหญ่ โง่และประมาท อย่าถือสาเขาเลย แต่เจ้ากงจืออีลงมือกับคนในตระกูลของตน ไม่ว่าเรื่องฐานะ ความสามารถความประพฤติ ไม่มีสักอย่าง เจ้ามีสิทธิ์อะไร มาบอกว่าตัวเองคู่ควร คนที่ฆ่าท่านพ่อและพี่ใหญ่ ข้าจะฆ่าเขาให้ได้ ประมุขถ้าไม่มีหลักฐาน ห้ามพูดจารุนแรง ไม่มีหลักฐานใส่ร้ายป้ายสี เจ้ามันไม่คู่ควร หลักฐานก็มีหน้า ท่านด้วยกงสร้างเจ๋ยท่านก็หนีไม่พ้น ข้าทำไม คืนนั้นท่านเป็นคนสุดท้ายที่พบท่านพ่อ พวกท่านคุยอะไร ทำไมท่านรีบร้อนออกไป ต้องรีบไปกลางดึก พวกท่านไปไหน ทำอะไร มีใครเห็น บอกมาให้ชัดเจน ย่อมบอกได้ชัดเจนอยู่แล้ว แน่นอนว่าต้องมีคนรับรู้ แต่นี่เป็นความลับ งานที่ท่านประมุขมอบให้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรายงานเจ้า ข้าก็คือประมุข ข้าสั่งท่าน ตอนนี้รีบรายงานข้า ถ้าท่านไม่รายงาน ท่านกับกงหยวนจือ คือผู้ต้องสงสัยวางแผนลอบสังหารพ่อข้า ถ้าข้าจงใจฆ่าเพื่อชิงอำนาจจริง คืนนั้นข้าก็ต้องอยู่ในสำนักสิ และถ้าข้าอยู่ที่นี่ตำแหน่งประมุขจะตกเป็นของเจ้าได้ยังไงกัน ไร้ความสามารถก็โทษตัวเองซะ เจ้าแบกรับตำแหน่งประมุขไม่ไหว ก็อย่าเที่ยวใส่ร้ายคนอื่นว่าคิดทรยศ ข้าจะไปสูจน์ให้ดู ว่าแบกรับตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่าไม่ต้องโมโหแล้วนะ เจ้าก็รู้ว่าเจ้ารองกับเจ้าสามเป็นพวกไร้ยางอายแบบนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว คนโตหน้านิ่ง คนเล็กตาแข็งเอาเฮ้ย
านประมุขคนที่ข้าเคยบอกว่าจะช่วยเราจำแนกยาใกล้จะมาถึงแล้วล่ะ อืม แต่ว่าท่านห้ามถามว่าเขาเป็นใคร และอย่าสนว่าข้าหาเขามาจากไหนนะ แต่คำพูดของเขาน่ะเชื่อได้แน่ และไม่ทำร้ายท่านแน่นอน จะมาจากไหนได้เล่าสำนักมีแค่นี้ ถ้าไม่ใช่จากโรงหมอก็มาจากจือกงนั่นแหละ รีบพามาเถอะหน้า ข้าเพิ่งเคยเห็นเขาพูดจายืดยาดแบบนี้แฮะเฮ้ยข้าชักจะหมดความสนใจซะแล้วสิ หืม เดี๋ยวท่านไปแอบดูเขา อาบน้ำอีกสักรอบ รับรองว่าท่านจะกลับไปสนเขาอีกแน่นอน อย่ามาใส่ร้ายกันนะข้าไปดูมาครั้งเดียว นั่นไง เอง ใครใส่ร้าย ท่านประมุข จะ โอ้โห ท่านคือ บอกว่าอย่าถามไง ขัดจริงเลย ท่านประมุขข้าแซ่เย่ เย่ที่มาจากภูเขา เย่ที่มาจากจันทรา คุณชายเย่ ท่านพี่เย่ หึ ข้าอาจจะแก่กว่าพี่ชายท่านมากเลยทีเดียว แต่ดูคุณชายเย่เด็กกว่าจินฝานอีก จะแก่ได้ยังไง ถ้าท่านบอกว่าตัวเองแก่ก็เป็นผู้เฒ่าจันทราแล้ว นี่ใช่เวลาไหม คุณชายเย่ท่านดูให้หน่อย สิ่งนี้คือดอกเสินหลิงที่เป็นตัวยาสำคัญสุดในไปเฉาชุยใช่หรือไม่ นี่ไม่ใช่ดอกเสินหลิน เป็นหญ้าหลิงเซียง เช่นนั้นถ้าเปลี่ยนดอกเสินหลิง ในไปเฉาชุยให้เป็นญาติหลิงเซียงแทน ไปเฉาชุยนี่ยังใช้ได้ไหม ไม่ได้แน่นอน ดอกเสินหลิงเป็นหัวใจของไปเฉาชุย ถ้าหากหัวใจถูกเปลี่ยนสรรพคุณก็แทบจะไม่มีเลย จือกงเป็นต้นเหตุ จือกงเป็นต้นเหตุจริง ๆ ด้วย ไม่ทันแล้วล่ะ ในเมื่อไขข้อสงสัยของประมุขแล้ว ข้าขอตัวกลับก่อน ช้าก่อน ท่านประมุขมีอะไรอีกงั้นเหรอ ท่านจะกลับไปไหน ไหนว่าจะไม่ถามไง คนหลอกลวงเฮ้ย พูดมากจัง ท่านประมุขอีกไม่นาน เราจะได้พบกันอีกแน่ ตอนนั้น ท่านจะรู้ว่าข้าเป็นใคร ขอตัวก่อน อุ๊ยท่านพี่เย่ข้าไปส่งนะ สตรีใจง่ายตำราว่าไว้ไม่มีผิด ไม่มีดีเลยสักคน ตำราอะไรของเจ้า ต้องนำตัวบ่าวที่น่าสงสัยคนนั้นมาสอบสวนก่อนไหมขอรับ จินฝาน เจ้ารีบไปเร็ว ตอนนี้น่ะเหรอ ดึกแล้วนะ จะช้าไปนะสิ ได้ รบกวนแม่นางทั้งสองว่าเสร็จแล้ว รบกวนท่านแล้ว วาดข้าได้งดงามมาก
ไม่กี่ชั่วยามก่อน ที่นี่ยังคลึกครื้นอยู่เลย พริบตาเดียว เหลือแค่เราสองคนแล้ว จริงสิ แม่นางเจียงหายดีแล้ว ถูกส่งตัวออกไปแล้ว นึกว่าท่านห่วงนางซะอีก นั่งมาตั้งนาน เอวแทบจะหักแล้วข้าไปนอนก่อน พี่ก็รีบพักผ่อนนะ แต่ข้าอยากคุยกับน้องสาวต่อนี่นา เรือนใหญ่โตขนาดนี้ แต่ไม่มีสักคนให้คุยด้วย น่ากลัวจริงๆเลย ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย อะไรข้าให้เจ้าพาตัวบ่าวมา เจ้าจับผู้ดูแลเจียมาทำไม ก็ตอนที่ข้าไปถึงบ่าวคนนั้นก็หายไปแล้ว เห็นผู้ดูแลเจียทำตัวลับๆล่อๆน่าสงสัย ก็เลยจับตัวกลับมาก่อน เฮ้ย จะทำอะไร จะสอบสวนยังไงทรมานเหรอ โอ้ ใช้โซ่แทรกกุญแจมือเจ็บเหลือเกินจนสารภาพ หรือไม่ก็ พวกเราไปขโมยยาพิษจากกงหยวนจือมาให้เขากินดีล่ะ เฮ้ยให้เขาพูดสิ ข้าพูดจบแล้ว ข้าหมายถึงให้เขาพูด เอาอืม ผู้ดูแลเจีย เจ้าเป็นคนเก่าแก่จะเห็นแก่หน้าของเจ้า ให้เจ้าสารภาพออกมาเอง จือกงทำอะไร ก็ไม่เข้าใจ ประมุขมีอะไรก็บอกดีๆ ไม่เห็นต้องจับตัวเข้ามาเลย ใครสั่งให้เจ้าเปลี่ยน จากดอกเสินหลิง ไปเป็นย่าหลิงเซียง ประมุขเพิ่งเสียครอบครัว อยากระบายความแค้นเรื่องนี้พอเข้าใจได้ แต่จะมาใส่ร้ายว่าจือกงสับเปลี่ยนตัวยาไม่ได้นะขอรับ ดูเหมือนว่า เราจะใส่ร้ายเจ้าจริง ๆ แล้ว จินฝาน แก้มัดให้เขา แล้วพาเขากลับไปส่ง ฮะ มัวเหม่ออะไร แก้มัดเร็วเข้า แต่กงจืออีบ้าหรือไง ท่านอย่ายุ่งหน้า เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นว่า จินฝานส่งผู้ดูแลเจียไปจากอุ๋ยกง ด้วยความนอบน้อมที่สุด พรุ่งนี้เช้าจะมีคนปล่อยข่าวไปว่า ผู้ดูแลเจีย มอบเบาะแสสำคัญเรื่องอดีตประมุขถูกวางยาพิษ แล้วเราก็ไปเยี่ยม พร้อมมอบรางวัลให้เขา ประมุขโปรดละเว้นด้วยถ้าเรื่องนี้ถึงหูกงหยวนจือข้าน้อยไม่มีทางรอดนั่นนะ ผู้ดูแลเจีย ตอนนี้ข้างหน้าเจ้ามีแค่2 ทางเลือก ทางแรก เจ้าบอกทุกอย่างที่รู้ออกมา ในฐานะประมุขข้าปกป้องเจ้าได้ โอ้โอ้ หรือไม่ เออ ก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องต่อไป รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า เราจะได้รู้กัน ว้าวุ่นเลย ประมุขปรีชาข้าน้อยสมควรตายข้าน้อยถูกคนสั่งการมาไม่มีทางเลือก ถึงจำต้องสับเปลี่ยนดอกสนหลิงข้าน้อย ยินยอมเป็นพยานให้ท่านประมุข คนที่สั่งการเจ้า เป็นใครกันแน่ กงหยวนจือ
ต้องการอะไร เจ้ากลัวงั้นเหรอ ท่านกับข้าเหมือนน้ำกับไฟ ท่านเป็นของกงจืออี ข้าเป็นของกงสร้างเจีย คนมากมายมองอยู่ จะคุยอะไรอีก เจ้าจะทำอย่างไร อะไรยังไง 3 วันข้างหน้า พอกงสร้างจ่วยนำข้อมูลตัวตนของพวกเรากลับมา จะทำอย่างไร มองคนหน้าแตกนะสิ มีอะไรต้องกลัวล่ะ หรือท่านไม่ใช่อินเหวยซาน ข้าไม่ใช่หวินเหวยซาน ข้ากับหานยาซื่อโจมตีคุณหนูตระกูลหวินที่ตำบลหลีซี แล้วปลอมเป็นนาง งั้นท่านก็ลำบากแล้ว แล้วเจ้าล่ะ หรือว่าเจ้าเป็นสร้างกวนเฉียน ที่มาจากเมืองต้าฟู่จริง ใช่ ข้าก็คือสร้างกวนเฉียน จำไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องยืนกรานตัวตนของเจ้าไว้ เจ้าคือหวินเหวยซานหวินเหวยซานที่มาจากหลีซี แล้วเป็นไหม้ของอูเฟิงได้อย่างไร เป็นคนอูเฟิงแท้ๆ แต่กลับเชื่อใจคนแปลกหน้า มากซะจนเลอะเลือนไปแล้ว คนแปลกหน้า ใคร ก็ข้าไง ข้าถูกครอบครัวส่งไปฝึกที่อูเฟิงแต่เด็ก แต่ในวันเทศกาลหรือว่าตลาดโคมไฟ ข้าก็จะกลับมา ปรากฏให้ทุกคนเห็น ถือโอกาสช่วงกลับมา จัดงานดูตัวกับคนตระกูลใหญ่ๆในเมือง นอกนั้นที่บ้านก็จะจัดสาวใช้อ่อนแอมาสักคนให้ปลอมเป็นข้า เชิญหมอหลายคนมาตรวจถึงที่บ้านโดยมีผ้าม่านขวางไว้ ตำรับยามากมายที่ส่งเข้ามาที่บ้านตลอด และมีเศษยามากมายในบ้านถูกทิ้งออกไป เช่นนี้แล้วข้าจึงมีข้ออ้างว่าร่างกายอ่อนแอแทบไม่ได้ออกจากบ้านแล้วไปฝึกที่อูเฟิง ดังนั้น ต่อให้กงสร้างเจียนำภาพเหมือนของข้าไปสืบให้ทั่วเมือง ผลลัพธ์ก็มีเพียงอย่างเดียวข้าก็คือสร้างกวนเฉียน ที่มีร่างกายอ่อนแอ และไม่ชอบออกไปนอกบ้าน งั้นเจ้าอยู่ต่อ ข้าต้องไปแล้ว จะสิ่งไม่ได้ คิดได้ยังไง จะบ้าเหรอ ถ้าเป็นข้าจะเดิมพันดู เดิมพันอะไร ว่าอูเฟิงลงเดิมพันไว้ที่ท่าน หรือเดิมพันไว้กับคุณหนูรองเจิ้งที่ตายไปหลังถูกเปิดโปงนะสิ หมายความว่าอย่างไร จากฝีมือของคุณหนูรองเจิ้งกับสมองที่โง่งมนั่น นางเหมือนท่าน ที่เป็นได้แค่ชื่อ เก่งจริงๆ ด่าทีเดียวได้2 คน ภารกิจข้าคือเข้าใกล้กงสร้างเจีย ส่วนภารกิจของคุณหนูรองเจิ้งก็ต้องให้ท่านทำแล้ว ถ้าอูเฟิงไม่อยากให้ได้เส้นนี้ขาดลง ข้าว่า พวกเขาจะต้องคิดหาทาง ยืนยันตัวตนให้ท่านที่หลีซีสำหรับอูเฟิงแล้ว ถ้าเป็นเรื่องที่พวกเขาต้องการ ไม่มีเรื่องที่ทำไม่ได้ จำคำพูดข้าไว้ ไม่ว่าอย่างไร เจ้าต้องยืนกรานตัวตนของเจ้า เจ้าชื่อหวินเหวยซาน มาจากตำบลหลีซี ท่านดูอะไรอยู่นะ ผู้ราบสื่อสารส่งผลการตรวจสอบตัวตนของทั้งสองกลับมาแล้ว เร็วกว่ากำหนด เหมือนกับที่ท่านคาดเอาไว้ไหม อาวุธลับเจ้าน่ะ อยู่นี่
你在梦里看见的记忆，闪着光，淋着雨。我把岁月布置成棋局，等着你。每次相逢都是运气，每次离别都是叹息。缘分在等到风落笔。你在梦里留下的痕迹，像谜语，没谜底。我用回忆缝补了冬衣，每一帧都是你。一眼瞬间忘却天地，执子之手，弹字无意。落字不悔，红尘不弃。我跨越山水奔向你，找到你，抱紧你的心，不在乎他们的提醒。我抱进了风里，这无关输赢的赌局，黑白棋落下的痕迹。变出一片小天地，我用尽全力奔向你，拥抱你，呼喊你的名，撕开天地所有风雨，斩断了命运。我们的故事有温柔。